ถ้าคุณชอบทะเลาะกับตัวเองนะคะฟังคลิปนี้ดูนะคะจะเชื่อว่าหลายๆคนนะคะชอบที่จะทะเลาะกับตัวเองหรือรู้สึกที่จะไม่ชอบตัวเองค่ะในบางสิ่งบางอย่างบางมุมเพราะว่าคนเราเนอะมันไม่มีใครอะค่ะที่จะขาวจั๊วหรือว่าดำปิดปี่ค่ะแต่คนเราค่ะล้วนเป็นสีขมุกขมัวขมอมขแมมทั้งนั้นแล้วบางครั้งเราก็จะรู้สึกที่ไม่ชอบบางอย่างในตัวเองแต่วันนี้นะคะมีสิ่งหนึ่งที่ถ้าหากคุณค่ะอยากที่จะสามารถเดินก้าวไปข้างหน้าได้แบบเร็วๆค่ะคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นก้าวหน้ารวดเร็วขึ้นค่ะสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ VR1 เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเองค่ะถ้าวันนี้ในตัวคุณมันเหมือนมีแองเจิลมีเดวิลมันเหมือนมีไอตัวร้ายกับนางเอกแสนดีนะคะอยู่ในตัวลองชวนเขาให้มันเป็นทีมเดียวกันค่ะถ้าหากคุณรู้สึกไม่ชอบตัวเองนั่นคือคุณกำลังพยายามต่อต้านตัวเองหรือจิตวิญญาณอีกดวงหนึ่งที่มันอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วเวลาที่เราอะค่ะต่อต้านมันนั่นคือเวลาเราจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยมันก็เหมือนมีอีกคนหนึ่งมาดึงมาฉุดรั้งคุณเอาไว้เพราะฉะนั้นบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราทำอะไรบางอย่างไปแล้วอะมันจะไปมันก็ไม่ไปมันจะสำเร็จมันก็ไม่สำเร็จมันก็ต้องโดนดึงกลับมาอยู่ที่เดิมตลอดเวลามันเป็นอาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าคุณอะยังแบบเถียงกับตัวเองไม่จบเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่มันจะทำให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วค่ะคือการยอมรับในความเป็นตัวเองไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะดีอาจจะเป็นตัวร้ายเนี่ยเจ้าตัวร้ายเนี่ยทำไงให้ยอมรับค่ะกลับไปเข้าใจค่ะว่าเหตุผลอะไรหรือสถานการณ์อะไรเรื่องอะไรที่มันต้องทำให้เรากลายเป็นเจ้าตัวร้ายจะเป็นเจ้าเดวิลตัวนั้นเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเห็นอกเห็นใจตัวเองมากขึ้นรู้ว่าตัวเองอ่ะต้องผ่านอะไรมามากมายรู้ว่าเจ้าดวงวิญญาณดวงนั้นที่เป็นเจ้าเดวิลเนี่ยเขาต้องเจ็บปวดมากขนาดไหนคุณจะไม่รู้สึกต่อต้านตัวเองอีกต่อไปแล้วเมื่อไหร่ที่คุณสามารถเป็นแบบนี้เข้าใจตัวเองได้แบบนี้ค่ะมันจะทำให้คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าแบบมีทีมทุกตัวในตัวคุณกลายเป็นทีมเดียวกันค่ะแล้วเวลาที่เรามีทีมที่ร่วมมือกันค่ะแน่นอนที่สุดว่าทุกอย่างมันก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้นนะคะถ้าใครเข้าใจเรื่องที่จอยพูดไปเมื่อกี้นี้นะแล้วก็เก็ตมากขึ้นก็ลองพิมพ์มาบอกจอยหน่อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะบ๊ายบายค่ะ